สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่พื้นที่สบายใจของเรานะครับวันนี้ผมอยู่กับน้องฟ้าเหมือนเดิมและเรามีเรื่องหนึ่งที่อยากมาชวนคุยซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยเผชิญหรือกำลังเผชิญอยู่เงียบๆในใจใช่ค่ะพี่นนท์วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการเปรียบเทียบกันค่ะในโลกที่โซเชียลมีเดียหมุนไวขนาดนี้แค่ไถฟีดไม่กี่วินาทีเราก็เห็นชีวิตดีๆของคนอื่นแล้วจนบางทีก็เผลอเอาตัวเองไปเปรียบเทียบโดยไม่รู้ตัวแต่รู้ไหมคะว่ามีคนกลุ่มหนึ่งที่เขาสามารถก้าวข้ามผ่านวงจรนี้มาได้คนที่ไม่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครเลยแปลกนะที่บางครั้งคนกลุ่มนี้กลับถูกมองว่าเป็นคนเฉื่อยช้าหรือเปล่าไม่มีความทะเยอทะยานหรือเปล่าทำไมไม่เห็นดิ้นรนเหมือนคนอื่นเขาเลยแต่ในทางจิตวิทยาและมุมมองของจิตวิทยาด้านมืดที่ลึกลงไปการไม่เปรียบเทียบตัวเองกับใครไม่ใช่ความอ่อนแอครับแต่มันคือจุดแข็งที่ทรงพลังที่สุดและเป็นประตูสู่อิสระทางใจที่แท้จริง5อย่างที่หลายคนคาดไม่ถึงเลยแหละครับฟังดูน่าสนใจมากเลยค่ะพี่นนท์งั้นเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าอิสระใจข้อแรกของคนที่ไม่เปรียบเทียบตัวเองคืออะไรข้อแรกเลยคืออิสระจากกับดักความสุขชั่วคราวครับในทางจิตวิทยามีแนวคิดหนึ่งที่เรียกว่า social comparison theory หรือทฤษฎีการเปรียบเทียบทางสังคมมนุษย์เรามักจะประเมินคุณค่าของตัวเองผ่านการมองคนรอบข้างลองนึกภาพตามง่ายๆครับสมมุติเราเพิ่งซื้อโทรศัพท์มือถือมาใหม่รุ่นกลางๆเรามีความสุขมากเลยนะแต่พอเดินไปเจอเพื่อนที่เพิ่งถอยรุ่นท็อปราคาแพงกว่าความสุขของเราหดหายไปทันทีทั้งที่โทรศัพท์เราก็ยังใช้งานได้ดีเหมือนเดิมจริงค่ะพี่นนท์มันเหมือนความสุขของเราถูกผูกไว้กับความเหนือกว่าคนอื่นพอเห็นใครมีมากกว่าดีกว่าความสุขนั้นก็พังทลายลงทันทีแต่สำหรับคนที่เขาไม่เปรียบเทียบตัวเองกับใครเขาจะหลุดพ้นจากวงจรนี้โดยสิ้นเชิงเขาสามารถนั่งกินก๋วยเตี๋ยวข้างทางชามละ40 บาทได้อย่างมีความสุขจริงๆโดยไม่ต้องรู้สึกแย่เมื่อเห็นคนอื่นโพสต์รูปอาหารหรูๆบน Instagram มันคืออิสระที่ความสุขของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับไม้บรรทัดของคนอื่นค่ะถูกต้องเลยครับฟ้าและนั่นก็นำไปสู่ข้อที่2คืออิสระในการค้นพบศักยภาพที่แท้จริงของตัวเองงานวิจัยด้านจิตวิทยาพฤติกรรมชี้ให้เห็นว่าเมื่อเราโฟกัสที่การแข่งขันกับคนอื่นสมองของเราจะถูกจำกัดให้คิดอยู่แค่ในกรอบของคนคนนั้นเราจะอยากเก่งกว่าเขาอยากมีแบบเขาจนลืมถามตัวเองว่าจริงๆแล้วเราชอบอะไรหรือเราเก่งอะไรกันแน่เหมือนเรากำลังวิ่งในลูกของคนอื่นตลอดเวลาเลยนะคะอย่างเช่นบางคนเห็นเพื่อนเปิดร้านกาแฟแล้วรุ่งก็อยากทำตามทั้งที่ตัวเองอาจจะชอบและมีพรสวรรค์ด้านการเขียนโปรแกรมมากกว่าแต่พอคนที่ไม่เปรียบเทียบใครเขากลับมามองที่ลูกของตัวเองเขาจะมีเวลาและพลังงานเหลือเฟือในการพัฒนาจุดแข็งของตัวเองอย่างเต็มที่จนวันหนึ่งเขากลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในแบบที่เป็นเอกลักษณ์ไม่มีใครเรียนแบบได้เพราะเขาไม่ได้สร้างตัวเองขึ้นมาเพื่อเป็นเวอร์ชั่นก๊อปปี้ของใครเลยค่ะใช่ครับและเมื่อเรามีลู่วิ่งของตัวเองแล้วสิ่งที่จะตามมาในข้อที่3คืออิสระจากความวิตกกังวลและภาวะหมดไฟมีการศึกษาพบว่าคนที่ชอบเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นบ่อยๆจะมีฮอร์โมนความเครียดหรือคอร์ติซอลหลั่งออกมามากกว่าปกติเพราะจิตใต้สำนึกจะรู้สึกเหมือนกำลังถูกคุกคามอยู่ตลอดเวลารู้สึกว่าตัวเองช้าเกินไปดีไม่พอสักทีจนนำไปสู่ภาวะเบิร์นเอาท์หรือหมดไฟในที่สุดน่ากลัวนะคะพี่นนท์เพราะในชีวิตจริงสมมุติเราเพิ่งเรียนจบหรือเพิ่งเริ่มทำงานได้ไม่นานแต่เราดันไปเปรียบเทียบตัวเองกับรุ่นพี่ที่ทำงานมาแล้ว10 ปีแล้วก็มานั่งเครียดว่าทำไมเราไม่เก่งเท่าเขาทำไมไม่ได้เลื่อนตำแหน่งสักทีทั้งที่จริงๆแล้วมันคนละช่วงเวลาเลยค่ะแต่คนที่ไม่เปรียบเทียบใครเขาจะเข้าใจสัจธรรมข้อนี้ดีค่ะเขาจะรู้ว่าชีวิตมีจังหวะเวลาของมันเองเขาจะทำงานและใช้ชีวิตด้วยใจที่สงบไม่ต้องตื่นมาพร้อมกับความรู้สึกผิดที่ยังไม่สำเร็จเท่าคนอื่นสงบและลึกซึ้งมากครับฟ้าซึ่งความสงบในใจนี้เองที่ส่งผลต่อข้อที่4คืออิสระในการสร้างความสัมพันธ์ที่จริงใจจิตวิทยาด้านมืดบอกเราว่าลึกๆแล้วมนุษย์เรามีความอิจฉาริษยาซ่อนอยู่เมื่อเราเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับเพื่อนหรือคนใกล้ชิดความยินดีในความสำเร็จของพวกเขาจะไม่ใช่ความยินดีที่แท้จริง 100%มันจะมีเศษเสี้ยวของความรู้สึกด้อยกว่าปนอยู่เสมอซึ่งนั่นกลายเป็นกำแพงล่องหนที่ทำลายความสัมพันธ์แฟนช่องหลายคนน่าจะเคยเจอนะคะเวลาเพื่อนสนิทได้งานดีๆหรือแต่งงานมีครอบครัวที่อบอุ่นใจหนึ่งเราก็ดีใจด้วยแต่อีกใจกลับรู้สึกดิ่งและอิจฉาโดยไม่ได้ตั้งใจ
แต่ถ้าเป็นคนที่ไม่เปรียบเทียบตัวเองกับใครเขาจะสามารถยินดีกับคนอื่นได้อย่างสุดหัวใจจริงๆค่ะเพราะเขาไม่ได้มองว่าความสำเร็จของคนอื่นคือความล้มเหลวของเขาความสัมพันธ์ของเขาจึงแน่นแฟ้นเต็มไปด้วยความจริงใจและไม่มีพิษมีภัยต่อกันค่ะครับและข้อสุดท้ายข้อที่ 5ซึ่งผมคิดว่าสำคัญที่สุดคืออิสระในการยอมรับและรักตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไขในทางจิตวิทยาการรักตัวเองหรือ self love จะเกิดขึ้นได้ยากมากหากเรายังตั้งเงื่อนไขว่าฉันจะรักตัวเองก็ต่อเมื่อฉันเก่งเท่าคนนั้นหรือมีเงินเท่าคนนี้คนที่หยุดเปรียบเทียบจะค้นพบว่าคุณค่าของความเป็นมนุษย์ไม่ได้วัดกันที่ภายนอกแต่อยู่ที่เนื้อแท้ข้างในครับเหมือนกับว่าต่อให้วันนี้เราจะล้มเหลวทำผิดพลาดหรือเป็นแค่วันธรรมดาวันหนึ่งเราก็ยังกอดตัวเองได้แล้วบอกกับตัวเองว่าไม่เป็นไรนะวันนี้เธอทำดีที่สุดแล้วโดยไม่ต้องรอให้ใครมาประทับตราอนุมัติว่าเราเก่งแล้วหรือยังนี่คืออิสระใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดจริงๆค่ะพี่นนท์ทั้งหมดนี้คืออิสระใจ 5 อย่างที่คนที่ไม่เปรียบเทียบตัวเองจะได้รับครับสำหรับใครที่กำลังฟังอยู่แล้วรู้สึกว่าตัวเองเผลอเปรียบเทียบทีไรก็เจ็บปวดทุกทีผมอยากบอกเลยว่าไม่เป็นไรเลยนะครับมันเป็นกลไกตามธรรมชาติของสมองมนุษย์ที่อยากปกป้องและพัฒนาตัวเองแต่อยากให้ลองกลับมามองที่ตัวเองดูสักนิดชื่นชมก้าวเล็กๆของตัวเองในแต่ละวันเพราะดอกไม้แต่ละชนิดมีฤดูกาลในการผลิบานที่ไม่เหมือนกันและการที่คุณเติบโตในแบบของคุณนั่นก็งดงามที่สุดแล้วครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนเสมอนะคะถ้าคุณชอบเนื้อหาอินไซต์จิตวิทยาเชิงลึกที่เข้าใจง่ายและให้พลังใจแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์บอกเราหน่อยว่าอิสระใจข้อไหนที่ตรงใจคุณมากที่สุดแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีครับ